ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะรายการโชว์มีเดอะมันนี่ไทยแลนด์ค่ะกำลังเข้มข้นแล้วก็ดุเดือดมากๆเลยเพราะเหลืออีก10เหลือเพียง10 คนสุดท้ายเหลือเพียง10 คนสุดท้ายแล้วนะคะวันนี้เราจะมีสกู๊ปพิเศษมาฝากแฟนๆด้วยค่ะเป็นของทีม Double P ค่ะไปชมเลยค่ะเดินทางมาถึงในรอบ 10 คนสุดท้ายแล้วกับรายการ Show Me The Money Thailand ในรอบ This Battle หลังทีม Double P ของป๊อกเป้คะแนนแพ้แบบขาดลอยให้กับทีม Buddha Bless ทำให้สาว Wonder Frame ต้องหลุดจากทีมไปทีม Double P จึงเหลือสมาชิกแค่หนุ่มจิ๊กซอว์กับนิโลหิตงานนี้เรียกว่าทีม Double P จะแพ้อีกไม่ได้ต้องพ่นแรปกันไฟลุกทีเดียวและต้องทำผลงานในรอบทีมโชว์ออกมาให้ดีที่สุดโดยแขกรับเชิญพิเศษที่มาร่วมสร้างสีสันให้กับโชว์ของทีมจะเด็ดดวงขนาดไหนต้องมาติดตามกันค่ะไอ้ร้องเพลงเพราะอันนี้พี่ว่าไม่แปลกแต่ร้องต้องยอมรับมันแนบของน้องมันห่วยแตกว่ะแต่ร้องต้องยอมรับมันแนบของน้องมันห่วยแตกว่ะไม่อยากจะด่าหรือว่าจะชมอ่ะคำพูดดูอ่ะมันดูกระดากใจอ่ะที่ผมพูดไปบอกเลยกระดากไหมแล้วผมไม่อยากจะด่าคุณเหมือนความอบอุ่นคุณขาดไปอ่ะพี่บอกว่าฮีคุณพูดว่ากอบก็ฮีกอบฮีกอบเอาแต่ผมพูดว่าฮีเอาคุณพูดว่ากอบเอาฮี ติวเข้มมากครับก็เต็มที่ครับกดดันครับกดดันมากครับยังไม่ต้องถึงรอบนี้ฮะรอบก่อนหน้านี้ก็กดดันแล้วครับกดดันทุกรอบเลยฮะก็กดดันทุกรอบครับ ก็แต่ก็สนุกครับผมก็ได้ทำงานร่วมกันก็จริงๆก็ดีครับเพราะว่าการที่แบบมีพี่ๆโปรดิวเซอร์แบบมาช่วยแนะนำตรงนั้นตรงนี้บางทีแบบเราจะได้รู้ว่าสิ่งไหนที่เรายังขาดอยู่แล้วก็สิ่งไหนที่เราควรเพิ่มเติมก็มันเป็นสิ่งที่ดีครับก็เต็มที่ครับอย่างเวทีในการโชว์มีเดอะมันนี่นะคะให้อะไรกับเราทั้งสองคนคะให้มิตรภาพแล้วกันครับผมว่าแบบมีทั้งเพื่อนพี่ๆน้องๆที่แบบบางทีเรารู้จักกันข้างนอกหรือว่าบางคนเราอาจจะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแล้วพอมาอยู่ในรายการเราจะได้สนิทกันมากกว่าเดิมถ้าอยากได้สาวคุณต้องมาเป็นมหาเนแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้แรปต้องดู Show Me The Money yeahวันนี้เวลา20:30นะคะอย่าลืมติดตามชมโชว์มีเดอะมันนี่ไทยแลนด์ค่ะโดยวันนี้จะเป็นตอนพิเศษนะคะซึ่งคุณผู้ชมจะได้ฟังรอบrhyme ผู้สีrhyme ใช่ของ4ผู้เข้าแข่งขันนะคะที่ไม่ได้ขึ้นเวทีในรอบทีมโชว์ค่ะแล้วก็บทสัมภาษณ์แบบ Exclusive ด้วยค่ะติดตาม20:30 นะครับ